แรงๆเลยที่เคยเจอมาก็เหมือนว่าให้สอนไปตายมาบอกว่าสาเหตุที่ CLC ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าสอนเพราะมีสอนอยู่ในวงถ้าเอาสอนออกไปอ่ะป่านนี้วงคงแบบดีไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มาคิดนะคะเฮ้ยเพราะเราจริงๆหรือเปล่าวะเลยทำให้วงไม่ดังหรือว่าที่เขาพูดมันถูกอะไรเงี้ยก่อนอื่นต้องขอบคุณสอนมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเราค่ะคือนี่เป็นศิลปินที่อยู่ในวงการ K-POP นะฮะเป็นคนที่สองที่พี่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับซึ่งก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าต้องยอมรับว่าผมมีความตื่นเต้นกว่าจริงว่าโอเคงั้นเราตื่นเต้นเท่าๆกันแล้วกันคือของผมจะตื่นเต้นในมุมที่ว่าแบบความรู้เรื่องวงการ K-POP ผมจะน้อยมากแต่ผมชื่นชมมากนะผมจะเห็นลูกสาวหัดเต้นร้องเพลง K-POP เยอะแยะไปหมดแต่ว่าแบบด้วยความที่มีเยอะมากอ่ะแล้วผมก็จะเรียกว่ารู้น้อยดังนั้นวันนี้ถ้าถามอะไรเด๋อๆไปได้โปรดชี้แนะด้วยแล้วกันนะครับไม่เป็นไรค่ะพร้อมนะพร้อมค่ะเราอยากเรียนรู้ให้มากกว่านี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมรายการปาเต้ทอล์กส่วนใหญ่ก็จะอาจจะมีความรู้เรื่อง K-POP แน่นอนแต่ผมว่าในวงการหรืออุตสาหกรรม K-POP เนี่ยมีเรื่องที่น่าศึกษาเยอะแยะไปหมดเลยโอเคพร้อมนะฮะพร้อมค่ะเดี๋ยวเราวันนี้จะย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกในจุดเริ่มต้นจนกว่าที่สอนจะเดินมาถึงวันนี้นะครับซึ่งระหว่างทางมันอาจจะมีคำถามบางข้อที่ผมไม่แน่ใจอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจอันไหนแบบข้อนี้ขอไม่ตอบแล้วกันพูดกันได้นะครับไม่มีปัญหาโอเคไหมครับได้ค่ะมารายการนี้ก็ต้องโดนอะไรอย่างนี้นะฮะเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีโอเคเราเริ่มจากเรื่องเบาๆก่อนเลยเรื่องตอนเด็กๆนะฮะคุณพ่อของสอนก็คือบิ๊กหอยซึ่งเป็นรุ่นพี่สวนกุหลาบผมด้วยนะฮะแล้วก็ผมว่าใครที่ชอบดูฟุตบอลเนี่ยก็จะจดจำบิ๊กหอยได้ดีนะครับเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยที่ถือได้ว่าชุดที่ประสบความสำเร็จที่สุดชุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเราเลยนะครับและในอีกมุมหนึ่งก็ต้องมองได้ว่าสอนก็เติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะเดาว่าอย่างนั้นนะเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นมันส่งผลอะไรหรือว่ามันทำให้ชีวิตวัยเด็กเราเป็นยังไงบ้างการเติบโตมาในบ้านของบุคคลที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งนะฮะในบ้านเราก็สอนเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ธรรมดานะคะไม่ได้มีความแตกต่างหรือแบบมีความพิเศษกว่าครอบครัวคนอื่นๆตอนเด็กๆยังไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าพ่อเขาแบบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราเด็กมากเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายแล้วก็ด้วยความที่บ้านญาติเยอะแล้วก็เขาซัพพอร์ตเรามากเวลาสอนไปร้องเพลงไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหกองเชียร์เยอะมากคือมุมเวลาเราไปแสดงจะมีมุมหนึ่งแล้วที่แบบรู้แล้วเนี่ยบ้านใครนี่คือยืนกรี๊ดกันแบบว่าพี่ป้าน้าอาญาติน้องพี่คือมาหมดพ่อแม่มาทุกคนแล้วแบบก็ได้ซัพพอร์ตตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วเขาก็ไม่เคยกีดกันว่าแบบเราต้องเป็นแบบนี้ต้องคิดแบบนี้ต้องทำแบบนี้ไม่เคยเลยเรียนเก่งไหมฮะตอนเด็กเป็นคนเรียนเก่งมากค่ะอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะมีน้อยคนนะฮะที่พูดแบบนิ่งมากว่าเป็นคนเรียนเก่งมากไม่เขินเลยนะฮะไม่เขินเลยค่ะเพราะว่าไหนมันเก่งขนาดไหนนะลองเล่าให้ฟังสิมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบว่าสอนเราเป็นคนชอบเรียนหนังสือมากวิชาอะไรที่แบบชอบที่สุดนี่คือวิชาที่แบบตั้งใจเรียนมากเป็นพิเศษสอนชอบเรียนภาษามากๆตอนนี้พูดได้กี่ภาษาเนี่ยตอนนี้พูดได้4ค่ะอะไรบ้างครับที่แบบพูดได้สบายเลยถ้าfluentเลยก็ไทยอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาเกาหลีขอทดสอบได้ไหมฮะสมมุติว่าพูดประโยคประมาณว่าวันนี้สอนยินดีมากที่ได้มาร่วมรายการปาเต้ทอล์กแบบทีละภาษาทั้ง4ภาษาเลยได้ไหมฮะเอาขอภาษาไทยก่อนภาษาไทยก็วันนี้ก็มีความสุขมากเลยค่ะที่ปาเต้ชวนสอนมารายการนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่ชวนสอนมานะคะแล้วก็I feel really honored to be sitting here today and I want to say thank you to you for inviting me to this very special honor is all mine ขอบคุณมากๆเลยค่ะ thank you so much แล้วก็今天我很高兴可以来 Pate Talk 还有我想谢谢你
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาพูดถูกหรือเปล่า นั่นสิแล้วถ้าเราแบบว่าถ้าสอนเป็น acting อ่ะ ห้ามโกงกันนะเดี๋ยว ถ้า มี เป็น acting อ่ะ เดี๋ยวมีคนจีนดูแล้วเขาแบบบอกไม่เห็นเหมือนเลยโอเคเอาเกาหลีบ้างครับ 오늘 저를 초대해 주셔가지고 너무 감사드리고 정말 오고 싶었거든요. 그래서 오늘 진짜 후회 없이 그냥 하고 싶은 말 다 할 거고 그리고 네 여러분들이 저를 더 알 수 있게끔 그냥 편하게 얘기를 할 겁니다. เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้แอบด่าเราไปในประโยคเหล่านั้น ด่าสคริปต์อยู่ตรงนี้ก็ได้อะ แต่ทั้งหมดนี้แปลออกมาความหมายเดียวกันหมด ใช่ คือ ค่ะ ดีใจที่ได้มาออกรายการ ใช่ เอาเฉพาะคำว่าป่าเต้หน่อยได้ไหมฮะภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกถ้าจะพูดว่าป่าเต้เขาต้อง ไม่ พูดว่า รู้อ่ะป่าเต็ด ถ้าภาษาเกาหลีนี่อะไรโอปป้าเต้อย่างนี้ โอ ป่ะ ป้า ฮะ เต็ดก็ได้ค่ะ เต็ดเกอเก๋อเต็ดเกอเก๋อ อะไร ไง นะอีกทีสิ เต็ดเกอเก๋อเป็นพี่เต็ด พี่เต้เต้เกอเกอ เกอเก๋อใช่ค่ะเกอเก๋อคือพี่ชาย ป๋านี่มันเหนือกว่าพี่อีกนะป๋านี่เป็นพี่ที่ ป๋า แบ ยั บ งไม่เคยหนูไม่เคย พี่ เรียก ที่ เขาว่า เจ๋ง ป๋าม าก มา ถึ นะ งจะเรียกว่าป๋าต้องไป นั่ หาน สิ คำ เดี๋ยว นี้ ต้ มา องไปรีเสิร์ช เผื่อพี่จะไปเจาะตลาดเกาหลีบ้าง สอนเริ่มต้นด้วยรายการ K-POP Star Hunt ใช่ค่ะ เริ่มจากเล่าให้ฟังหน่อยครับไอ้รายการนี้มันสำคัญยังไงมันเขาทำอะไรกันในรายการนี้ฮะ ก็คือรายการ K-POP Star Hunt เป็นรายการของรายการทีวี ฮะ ช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า TVN ค่ะ โอเค แล้ว TVN เนี่ยเขาจะมีฉายตามต่างประเทศเยอะ แต่เป็นช่องของเกาหลีนั่นแหละ โอเค แล้วปี 2011 เขาทำ K-POP Star Hunt ซีซั่น1 แล้วเขาออดิชั่นเด็กจาก 5 ประเทศ ครับ ก็คือให้พวกเราทุกคนเขาก็เหมือนลงโฆษณาค่ะ แล้วสอนก็นั่งดูโฆษณาอยู่ที่บ้านแล้วแบบ อยู่เมืองไทยนี่เหรอ อยู่เมืองไทยค่ะ พอหยุดซัมเมอร์พอดี ครับ โรงเรียนปิดพอดีแล้วก็เฮ้ยอะไรอะน่าสนใจจังเลย ตอนนั้นเราสนใจเรื่องการร้องเพลงแล้ว เต้นรำแล้ว คือเพิ่งเรียนร้องเพลงเลยค่ะ โอเค เพิ่งเรียนสดๆ ใหม่ๆเลย ก็เลยเฮ้ยน่าสนใจแล้วก็ปิดเทอมด้วย แล้วที่บ้านแม่บอกว่าเนี่ยไหนๆก็ส่งไปเรียนร้องคือสอนนั้นเริ่มเรียนร้องเพลงตอนอายุ อืม 14คือเรียนเสร็จปุ๊บก็ไปสมัครอันนี้เลย อายุ 15 ไปสมัครเลย ไม่ค่ะอายุ10ตอนนั้นสอนตอนที่ไปออกรายการอายุ14 อ๋อ ก็คือเพิ่งเริ่มเรียนร้องเพล เพิ่ ง งเริ่มไม่กี่เดือนนะคะ ก็ไปสมัครเลย ใช่แล้วแม่บอกว่าเฮ้ยไหนๆยูไปเรียนร้องเพลงแล้วอ่ะยูไปลองดูดิ อ่า เพราะแม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่ไอส่งยูไปเรียนอ่ะมันได้มันได้หรือเป ครู ล่า สอนดีหรือเปล่า ใช่ ใช่ไหมา คือตามภาษาแม่ๆอะค่ะ อ่า ก็ไปลองถ่ายวิดีโอออดิชั่นส่งไปปุ๊บก็ติดรอบตอนแรกเขาก็คัดเหลือเป็นจาก10,000 กว่าเหลือ 5,000เหลือ1,000เหลือไม่กี่ร้อยจนมาเป็นเป็นออดิชั่นเขาก็บินมาไทยมาถ่ายรายการด้วยอะค่ะ อ่า บินมาไทยแล้วเขาก็คัดเหลือเด็กแค่100 คน แปลว่าภาพที่เห็นใน YouTube ตอนที่ไปออดิชั่นต่อหน้ากรรมการนั้นยังถ่ายทำในเมืองไทยอยู่เลย ใช่ค่ะ มันเป็นซีรีส์อย่างนั้นเลย อ่า ถ้า โอเค เข้าไปดู YouTube ก็ยังมีอยู่เลยค่ะ อ่า ก็พอเหลือ100 คนปุ๊บจำได้เลยมีออดิชั่นเป็นแบบสเตจขึ้นที่แถวเซนทรัลหรือพารากอนหรืออะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ไปร้องแล้วก็เต้น อืม แล้วเราก็ได้เป็น2 คนเป็น representative ของเป็นตัวแทนของประเทศไทย ไปแข่งรายการต่อที่เกาหลีค่ะ โอ้โห เราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วที่บ้านก็ไปหมดเลย ที่เหมือน กองเชียร์ เดิมเลยกองเชียร์อยู่ตรงมุมจำได้พ่อก็ไปแม่ก็ไปพี่ๆญาติไปหมดทุกคนไปอยู่นู่นแล้วก็แบบไปอยู่เป็นหอแล้วเขาก็ถ่ายทำชีวิตเรา มีกล้องติดตื่นมาก็มีกล้องถ่ายจ่อหน้าและอะไรเงี้ยก่อนนอนแบบโมเมนต์ทุกอย่างร้อ เหมื ง อนบ้าน ไห้ AF อะไรประมาณ ประ นี้ มา ข ณ อง นั้ ไท นเลย ยใช่ไหม ใช่ ฮ ค่ะ อืม แล้วเราเข้าไปเทรนกับเทรนนี่ของคิวบจริง ๆ กับอาจารย์ครูทุกคนของคิวบจริง ครับ ๆ เราก็จะได้ experience ความเป็นเด็กเทรนมันเป็นยังไง ในวันนั้นที่เราไปเริ่มต้นถ่ายทำรายการเนี้ยพี่นิชคุณดังแล้วใช่ไหม ดังแล้วค่ะ แปลว่าเราเองก็มีความหวังว่าเฮ้ยฉันอาจจะได้เป็นอย่างพี่นิชคุณได้อย่างนั้นแล้วใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ไป แล้วก็ ด้วยความมุ่งมั่นแบบนั้น ใช่ค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าโหพี่คุณเขาต้องผ่านอะไรแบบนี้เหรอ อ่า โหดมากเลยอ่ะ น่ากลัวมาก อ่า แล้วตอนนั้นถ้าใครกลับไปดูรายการอ่ะ ครับ เขาจะเรียกสอนว่าเป็น cry baby ใช่ครับพี่เพิ่งดูเมื่อเช้านี้เองพี่ก็ดูแบบเฮ้ยมันร้องไห้ตลอดเวลา ร้องทุกตอนขึ้นมาเอพิโซด1ร้องอีกแล้วเอพิโซด2ร้องอีกแล้วร้องจนแบบจบรายการอ่ะร้องจนชนะอะร้องชนะรายการร้องแบบแล้วเราเป็นคนด้วยสอนว่าด้วยความที่เราอ่ะอยู่เมืองไทยมาตลอดแล้วเราไม่เคยสอนไม่เคยไปซัมเมอร์แคมป์ต่างประเทศไม่เคยไปต่างประเทศคนเดียวไม่เคยต้องไปใช้ชีวิต โอ้ร้องไห้แบบแล้วคอนโทรลตัวเองไม่ถูกคือแบบไม่ชินกับการที่กล้องมาถ่ายอะไรด้วยแล้วแบบยังไงอะเราแบบมันต้องกักหรือเปล่าหรืออะไรแต่เราเด็กเราเพิ่ง14เองก็เลยแบบร้องไห้
ไม่ไหวไม่ได้มีความรู้สึกแบบไม่เอาแล้วอะกลับบ้านดี โอ้ กว่า มีหลายตอนมากที่สอนแบบ I don't want to do this I want to go home I want to call my mom ไม่ไหวแล้วให้แม่มารับได้ไหมผมไม่อยากอยู่แล้วแบบทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วในรายการตอนนั้นนะสอนแบบตอนนั้นมี11มี11คนผู้เข้าแข่งขัน11คนสอนเป็นคนที่10อะค่ะที่เด็กที่สุดมีน้องเด็กกว่าปีหนึ่งแต่เป็นสอน ก็เกือบจะเด็กสุดแล้วในรายการ เกือบเด็กสุดเลยใช่ สามารถ ฝ่าฟันไปจนได้ตำแหน่งชนะเลิศ ใช่ค่ะ เราเริ่มถูกจับตามองไหมครับว่าเป็นตัวเก่งหรือว่าการชนะเลิศของเรานี่เหนือความคาดหมายในมุมมองของผู้ชมรายการณวันนั้นในช่วงนั้น หลายคนเขาก็มีไปถามนอกรอบกับเพื่อนๆที่ไปแข่งด้วยกันว่า ครับ เขาออกมาเล่าให้สอนฟังว่าเฮ้ยไอไม่รู้เลยว่าอยู่อะร้องเต้นได้ขนาดนี้อะไรแต่เราไม่ได้คิดว่าเราร้องเต้นอะไรได้ขนาดนั้นนะคะแต่เหมือนพอเขาเห็นภาพรวมของความเป็นเราแล้วอะเขาแบบเหมือนมีค่อนข้างครบ ยังไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่ามีครบแล้วก็เห็นว่ามีศักยภาพทางค่ายพอชนะรายการเสร็จปุ๊บพอค่ายคิวบเขาโทรมาบอกว่าเขาอยากเซ็นสัญญาด้วยเนี่ยตัว CEO เองคือ CEO เขาเป็นคนที่เวลามีมิชชั่นทั้งหลายอะค่ะเขาก็เป็นคนมานั่งดูนั่นแหละเขาก็เลยเห็นสอนตั้งแต่วันแรกแล้วเขาอะมาตอนชนะรายการเสร็จปุ๊บเขาก็มาบอกสอน CEO เขาเดินมาบอกเป็นภาษาเกาหลีว่าไออะชอบสอนนะเพราะว่าเขาอะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่เขาอะค่อนข้างมีครบและเห็นว่าเขาเป็นคนทะเยอทะยานแล้วเขาไอคิดว่าถ้าเขาได้รับการเทรนนิ่งที่ดีเขาจะเป็นอาร์ติสต์ที่ดีไออยากมอบโอกาสนี้ให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองวันที่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศความรู้สึกวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับจำได้ไหมครับอายุ14ใช่14ไปคว้ารางวัลชนะเลิศที่เกาหลีค่ะรู้สึกภูมิใจเพราะว่าเราคิดแต่ตอนที่เราร้องไห้มาตลอดแล้วเราก็คิดในใจแล้วไม่รอดแล้วพอมันมาได้ชนะจริงๆมันรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองมากๆที่แบบจากเด็ก cry baby กลายมาเป็นแบบเป็นเด็กที่แบบร้องไห้เปล่าวันชนะมันต้องร้องอยู่แล้วจะเหลือแล้วค่ะร้องพอได้ปุ๊บโอ้โหช็อกด้วยดีใจด้วยเฮ้ยเราทำได้อะแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆทุกครั้งที่กลับไปดูเทปเก่าๆคือเราไม่ได้ตั้งใจจะดูนะคะแต่ว่ามันจะชอบขึ้นตรง YouTube แบบวิดีโอ suggestion ข้างๆแล้วก็แบบเฮ้ยเห็นอีกแล้วกดไปดูเล่นดีกว่าแล้วไปดูแล้วแบบโหเรามาไกลมากเลยอ่ะแล้วก็มันก็ทำให้สอนรู้สึกแบบ keep me grounded มากๆว่าแบบมองไม่ลืมว่าเราเริ่มจากตรงนั้นมันไม่ง่ายกว่าที่เราจะได้วันนี้มาถ้าณวันนี้นะครับมีประสบการณ์ในวงการมา10 ปีแล้วมองย้อนกลับไปที่เด็กหญิงนะฮะสอนณวันนั้นเนี่ยเราเห็นอะไรในเด็กคนนั้นบ้างครับเราเห็นอะไรเด็กคนนั้นบ้างเห็นความทะเยอทะยานนะคะความอยากเราคิดว่าในอายุแบบเท่านั้นน่ะผลว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะคะในรุ่นเด็กรุ่นเดียวกันเพราะว่าตอนที่สอนไปออดิชั่นเหมือนกันเพื่อนทุกคนก็ถามว่าทำไมยูอยากขนาดนี้วะทำไมอยากไปขนาดนี้แบบไม่รู้เรารู้สึกว่าแบบมันอยากลองอ่ะอันนั้นก็ถือว่าสำเร็จในก้าวแรกแล้วแต่ก้าวต่อไปน่าจะหนักขึ้นแล้วคือการมาเป็นศิลปินฝึกหัดกับคิวบ์ใช่ไหมครับอันนี้แหละที่ผมอยากรู้มากเลยตอนที่นิชคุณมาเนี่ยก็เล่าค่อนข้างละเอียดเลยใช่จำได้ใช่ไหมครับต้องแบบมาหัดตีลังกาให้ได้อะไรก็ไม่รู้ใช่แล้วตอนนั้นฟังดูเหมือนกับของนิชคุณเนี่ยเป็นหลักสูตรเร่งรัดด้วยอ่ะคือต้องแบบทำให้ได้ภายในเวลาไม่กี่เดือนผมไม่แน่ใจว่าที่สอนเจอนี่เป็นแบบเดียวกันไหมเร่งรัดเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าคราวนี้ฝึกนานกว่าสอนไม่เร่งรัดค่ะสอนฝึกเป็นเทรนนี่อยู่2 ปีครึ่งโอเค2 ปีครึ่งเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยปีแรกเป็นยังไงปีที่2เป็นยังไงปีที่3เป็นยังไงมันต่างกันไหมเหมือนมันต่างค่ะเราเริ่มจากอะไรก่อนก็คือว่าตอนที่ไปอยู่ครั้งแรกเนี่ยสอนเป็นรุ่นเด็กๆเป็นรุ่นเป็นเทรนนี่เด็กอะค่ะไปอยู่14 15แล้วเป็นต่างชาติคนแรกของ Cube Entertainment จ
ริงๆแล้วในไม่ใช่แค่คนไทยคนแรกต่าง เป็น ชาติ ต่า ค ง นแร ชาก ติคนแรกใช่ค่ะที่ไม่มีเลือดเกาหลีในตัวเลย โอเคเป็นมักเกิลนะฮะ ใช่ค่ะ แล้วพอเราไปอยู่ตรงนั้นคือจริงๆแล้วมันมีทีมบอยแบนด์ที่เป็นคนจีนอยู่ แต่ฝั่งนั้นเขาจะถูกเทรนเป็นภาษาจีนไปเลยเขามีครู โอเค มีสตาฟเป็นคนจีนไปเลยหมด ครับ แต่ต่างชาติ foreigner คนแรกเลยก็เป็นสอน ครับ แต่จะมีพี่คนหนึ่งที่เป็น Korean American อืม แต่เขาก็ยังมีความเป็น ก็ยังมี เกาห ค ลี วามโคเรียนอยู่นะ แต่เราคือคนไทยไปเลย แล้วก็ตอนนั้นงงมากๆ เพราะว่าตอนนั้นนะคะประเทศเกาหลีอ่ะเขายังแบบซิสเต็มเขาอะยังไม่มีมันยังตอนนั้น K-pop มันยังไม่ได้ go inter แบบ 10 เนี้ย ปีที่แล้วสมมุติเพื่อให้คนที่ตาม K-POP ไม่เยอะอย่างผมเข้าใจภาพวง K-POP ที่ดังตอนนั้นคือวงอะไรฮะตอน10 ปีนั้น10 ปีที่แล้ว ก็พี่คุณ 2PM ก็ดัง 2PM Wonder Girl Wonder Girl Super Junior Super อะไรพวกเนี้ย Junior 21 Big Bang ค่ะ โอ้ยุค Big Bang แล้วโอเค รุ่นนั้นนะคะ โอเคก็จริงๆก็เป็นยุคที่ K-POP บูมแล้ว ใช่ใช่ค่ะใช่ ดังทั่วโลกแล้ว ใช่ โอเค กิจวัตรประจำวันคืออะไรครับ ปีแรกของการเป็นเทรนนี่ คือบอกไว้ก่อนเลยว่า ตอนที่เป็นเทรนนี่อะค่ะ ครับ ค่ายเขาบอกขอคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่า ครับ ไม่อยากให้น้องเรียนหนังสือ หมายถึงว่าไม่เรียนเลย ใช่ค่ะเขาบอกว่าเราอุตส่าห์เอาลูกอยู่อะมาถึงประเทศเกาหลีอยากให้ลูกอยู่อะโฟกัสแค่เทรนนิ่งอย่างเดียวซึ่งสอนเข้าใจนะสอนเข้าใจว่าเขาทำอย่างนั้นทำไมเขาอยากให้เด็กเนี่ย dedicate เวลาทั้งหมดและสมาธิทั้งหมดลงในการเทรน ทุ่ นิ่ ม ง เทเต็มที่ แต่ว่าสอนบอกเขาว่า ที่บ้านก็บอกว่าเขาก็มันแตะอะไรไม่ได้อะค่ะเขาก็เลยแบบเข้าใจ respect ยอม ค่ะ แต่เราอะไม่ยอม เราเองที่อยากเรียน ใช่เราไปบอกเขาว่านายไม่ยอมนะยูเพราะว่า โอเคสอนไปบอกเขาเลยว่า ถ้าพรุ่งเนี้ยยูตัดไอออกจากค่ายอ่ะ อืม ใครรับผิดชอบเรื่องการศึกษา อืม เด็ก15 ใช่เรายังตกใจว่าไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง โอเค ไปพูดกับเขาเลยว่า ถ้าโดนตัดอาทิตย์หน้าเนี่ย อืม แล้วไอดรอปจากโรงเรียนไปแล้วอ่ะยูจะมานั่งรับผิดชอบการศึกษาไอเหรอก็ไม่ อืม ก็เลยบอกเขาว่าขอไปเรียนหนังสือได้ไหมคะ แล้วเขาว่า เราบอกเขาว่าบอกว่ามันยากนะยูบอกไว้ก่อนเลยนะขนาดคนเทรนนิ่งเกาหลีที่เขาไปเรียนหนังสือเขายังแบบเขายังเหนื่อยเลยแล้วยูเป็นต่างชาติ อืม มันจะลำบากนะคุณทำได้เหรอสอนว่าทำได้ค่ะหนูทำได้หนูไม่อยากทิ้งการศึกษาหนูคิดว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็มันก็ไม่ใช่มีคอนเฟิร์มด้วยว่าจะได้เดบิวต์กับเขาแล้วเขาจะปั้นเราเป็นนักร้องจริงๆมันไม่มีอะค่ะก็เลยคิดว่าเราจะต้องมีแพลน B ให้กับตัวเอง ถ้าแพลน A ไม่เวิร์กอย่างน้อยเรามีแพลน B เรามีการศึกษาเราไปต่อยอดได้เราไปสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ก็คือไปโรงเรียนค่ะง่ายๆคือไปโรงเรียนตื่นเช้ามาขึ้นรถบัส อืม ไปโรงเรียน เป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่นั่น ใช่ค่ะโรงเรียนที่นู่นก็ ครับ ไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บเลิกเรียนเสร็จก็รถบัสมาส่งก็เดินเข้าค่ายไปเช็คอิน อืม เสร็จแล้วก็เลิกเรียนบ่าย3:30เข้าค่ายมัน4:00 นจาก4:00 นถึง4:00 นเทรนอย่างเดียวเลยค่ะตอนที่เทรนก็คือร้องเพลงเต้นแรปภาษาตอนนั้นภาษาเราเรียนภาษาจีนอยู่เขาก็ให้ไปสายจีน อืม เขาจะมีสอนภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นอะค่ะ ครับ เราก็ไปสายจีน คือเกาหลีเนี่ยต้องเรียนอยู่แล้ว ต้องเรียนค่ะ อันนี้คือภาษาที่3 ใช่ ที่ต้ ค่ะ อง เพราะว่า 4ด้วยไม่ใช่3 ใช่เพราะว่าเราจะตัวศิลปินของเขาจะต้องไปตีตลาด อ่า อินเตอร์เขาก็จะปูเด็กตั้งแต่เด็ก โอเค เลยว่าอยู่ต้องพูดได้เรียนภาษาเรียน acting โอเค แล้วก็มีฟิตเนสต้องลดน้ำหนัก มีการเรียนปรับบุคลิกภาพด้วย ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นก็ได้เรียนกีตาร์เล่นกีตาร์ด้วย เขาให้เรียนกีตาร์ด้วย ทั้งหมดนี้ภายในเวลาปีแรกเริ่มเรียนทั้งหมดนี้หมดเลยอะ วันแรกก็เรียนแล้วค่ะ วันแรกหนูเรียน เอา หมด หมด เลย นี่เลย แล้วที่ดูไปวันแรกแล้วภาษาก็ไม่ได้ แล้วแบบครูก็พูดเป็นแบบภาษาเกาหลีมาใส่เราเลยอ่ะโอ้โห แล้วเราฟังไม่รู้เรื่องแล้วทำไงอ่ะ ร้องไห้สิคะ อาวุธลับของเราคือร้องไห้ ร้องไห้ก่อนเลยแบบเฮ้ย บรรยากาศเนี่ยโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงด้วยนะมันมีไหมที่แบบว่าเอ่อมันเป็นมิตรกันหรือแข่งขันกันรุนแรง
ขนาดแบบไม่ได้ฉันจะต้องชนะเธอให้ได้ วันนี้เธอดูเต้นเก่งจังเลยพรุ่งนี้ฉันจะไม่ยอมเธออะไรมันเป็นเรื่องไหน มันเป็นทั้งสองฟีลลิ่งอะค่ะ อืม ด้วยความที่เพื่อนๆทุกคนอายุไล่ๆกัน ครับ มันก็จะมีความเป็นเพื่อน อืม แล้วเด็กรุ่นนั้น14-15คือแบบเฮ้ยอยากเป็นเพื่อนยูจังเลยมีเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบมีความเป็นเพื่อนด้วยแต่ at the end of the day ก็รู้ว่าเธอคือคู่แข่งฉัน เธอคือคู่แข่งของฉัน มี อันนี้ เมาส์กันไหมเนี่ยนั่นน่ะไม่ตั้งใจซ้อมเลยอะไรอย่างมีไหม คือเราไม่ต้องมันก็มีแหละค่ะภาษาแบบเด็กผู้หญิงด้วยอ่ะ อืม แต่เราไม่ต้องคือเราไม่ต้องเมาส์เพราะว่า ครับ ค่ายเกาหลีอะค่ะเขามี ครับ CCTV ทุกมุมอยู่แล้ว อ๋อ เขารู้ คือเราไม่ต้องฟ้อง ไม่ต้องฟ้องค่ะ เขาเห็นหมด แล้วเราไม่ใช่คนขี้ฟ้องคือเราไม่ต้องฟ้องหรอก อ่า ก็ปล่อยเขาไป แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพอ แล้วเราไม่ต้องฟ้องด้วยเพราะว่าใครที่ไม่ฝึกเหมือนเริ่มเห็นแล้วว่าแบบไปนั่งมุมห้องแล้วหลับ อืม จะมีคนโทรมาแล้วถ้ามีใครหลับนะ มาแล้วกริ๊งเราก็อุ้ยตายละเกิดอะไรขึ้นก็ไปรับฮัลโหลค่ะแล้วบอกเนี่ยบอกน้องเอ อืม ที่นั่งอยู่ในโวโคห้องโวโคที่2อ่ะให้ตื่นนั่นแหละถ้าไม่ตื่นอ่ะให้ลงมาเคลียร์ โอ้โห อู้สองก็แบบยูเขาโทรมายูนอนไม่ได้นะเขาโทรมาแล้วเมื่อกี้ก็คือเขามีการแบบเขาจะมีมาร์กเด็กอะค่ะมันเป็นสติกเกอร์สีแดงกลมๆเขาจะไปติดข้างๆชื่อเลยว่าเพน a ตี้รอบที่1แล้วคือถ้าเรามีตัวมาร์กเนี่ยเยอะๆเขาจะตัดออก หมายถึงว่าตัดออกไปเลย คือออกไปจากค่ายเลยอะ สอนนี่ได้กี่ดวงแล้วฮะ สอนไม่เคยได้คือ ว้า เกือบแต่ว่าแบบ เหรอ เรากลัวเพราะถ้าเราโดนตัดเรากลับไทยไงคะ อ่า พยายามอยู่กับ ตั้งใจเป็น อยู่ พิเศษ ด้วยความหวาดกลัวแล้วด้วยความตั้งใจเพราะสอนเห็นเยอะมากเพื่อนที่มาสายแอบเล่นโทรศัพท์ หลับ อืม ไม่ส่งงานไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ไอตัวแต้มแดงๆอ่ะเยอะ อืม พอเราเดินผ่านเราก็จะขนลุกตลอดว่าเฮ้ยคนนี้ได้4 แต้มแล้วถ้าอีกแต้มเขาก็ออกนี่หว่าอะไรเงี้ยมันจะมีโมเมนต์อย่างนั้น นั่นคือช่วงปีแรกใช่ไหมครับ แล้วพอปีต่อมามันมีอะไรที่แอดวานซ์ขึ้นมาไหมมันมีการฝึกอะไรปี ที่น่าสนใจอีกบ้าง ปีต่อมาก็แอดวานซ์ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าพอเข้าปีที่2สอนเทรน2 ปีครึ่งใช่ไหมคะพอเข้าปีที่2แล้วเขามาบอกว่ายูจะได้เป็น Artist ไม่ได้บอกว่ายูจะได้เป็นเขาบอกว่ายูเป็นเขาเรียกว่าproject trainee ไม่ใช่เป็นเทรนนี่อย่างเดียวละเราเป็น project trainee แหละคือมีโอกาสที่จะได้เดบิวต์ เลื่อนขั้นขึ้นมานิดนึง เลื่อนขั้นนะใช่ค่ะเขาบอกว่าเขากำลังจะทำกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปแหละ ครับ ตอนนั้นที่ค่ายสอนมี4 minute อ๋อโอเค ที่มีพี่ยอนาค่ะ ครับ แล้วทีนี้เขากำลังจะทำวงน้องของ4 minute 4 minute sister little sister เขาก็บอกว่ายูเป็นหนึ่งในนั้นนะยูมีโอกาส ก็โหตอนนั้นโหดมาก เพราะว่าโหดขนาดต้อง drop เรียนนะคะไม่มีเวลาไปเรียนหนังสือแล้ว ยอมแล้ว ใช่ ใช่ไหมฮะ จำได้นอนที่ค่าย นอนปู ไม่รู้ที่คุณเขาพูดหรือเปล่าแต่ว่าเวลาเขาเทรนพวกตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ เขาจะปู มันจะเป็น ฟูกนะฮะเป็น ฟูกใหญ่ๆใช่ให้เขาได้ตีลังกาได้เลย ครับ ที่ค่ายสอนก็มีค่ะ เพราะว่าพวกผู้ชายเขาก็เรียนเหมือนกัน อืม ทำได้เลยว่า พอเทรนเสร็จปุ๊บ เอาอีฟูกเนี่ยมาปูกันตอนนั้นเทรนตอน CLC มี5 คน Project Training มี5 คน ครับ นอนปูอย่างนี้นะคะสลบเดท ไม่ต้องไป กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ ไม่มีแรง ไม่มีแรงกลับ แล้ แล้ว วบอกเขาเลยว่ายูไม่ไหวอะไอต้องขอนอน แต่ทั้งที่หอเนี่ยคือก็อยู่ปากซอยนะ ว้าว แต่รู้สึกแบบ แต่เขาก็ไม่ว่าเขาก็ปล่อยให้นอน เขา ไปเลย นอนไปเลยเพราะยังไงอีกไม่กี่ชั่วโมงยูก็ต้องตื่น ต้อ มาง เท ตื่ ร น น มา อยู่แล้ว ก็นอนนี่ไปเลยแล้วปูฟูกแล้วก็นอนกัน อืม 5 คน แล้วก็แบบเหนื่อยมากจำได้แบบมีโมเมนต์แบบมองหน้ากันแบบซ้ายขวา อืม ร้องไห้มีร้องไห้ด้วยแบบ ยากจังวะเหนื่อยจังวะแต่ก็เป็นโมเมนต์อย่างนั้นนะคะ วันที่หนักที่สุดในการเป็นศิลปินฝึกหัด ค่ะ หน้าตามันเป็นยังไงครับวันนั้น วันที่จำได้ว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยมีไหม มีโอ้โหเกือบทุกวันนะคะ โอเค มันคือมันยากเอานี้พูดตามตรงเลยว่า มันผ่านอะไรมาเยอะจนแบบ อืม สมองสอนมันลบ อืม ส่วนนั้นออกไปจาก โอเค หัวเลยอะว่าเราเจออะไรเยอะ
มากแล้วความเป็นอาร์ติสต์แล้วอยู่ค่ายใหญ่ คนในค่ายก็เหมือนเราไปทำงานใช่ไหมคะ มันก็ลำบากแล้วอะกับการที่ต้องไปสู้กับคนที่บริษัททีนี้เราฝึกเป็นอาร์ติสต์ด้วยแล้วเรามีบริษัทที่มีคนมาคอนโทรลนู่นนี่นั่นด้วยมันเหมือนแบบมันเยอะสิ่งอะมันเยอะแล้วก็มันยากที่ว่าเขาไม่ได้มีข้อผูกมัดกับเราไม่ได้เหมือนที่สอนบอกว่ามันไม่ได้คอนเฟิร์มว่าชนสอนพรุ่งนี้จะได้เดบิวต์ยังไงก็ได้เดบิวต์ยูทำยังไงยูก็ได้เดบิวต์มันไม่มีอย่างนั้นถึงแม้ว่าตอนเราเข้าไปเป็น project trainee แล้วใกล้จะเขาบอกว่าเราใกล้จะเดบิวต์แล้วเราก็ยังเสียวเลยว่าแบบถ้าพรุ่งนี้อ่ะไอสอบอ่ะแล้วไอสอบไม่ดีอ่ะโดนตัดแน่เลยว่ะคิดในหัวอย่างนี้เสมอทุกวันว่าแบบเรามีสิทธิ์ที่จะโดนเขาเตะออกเมื่อไหร่ก็ได้ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยมีศิลปินไทยอีก 2-3 คนนะฮะมีแบมแบมก็อตเซเว่นลิซ่าแบล็คพิงค์แล้วก็เต็น NCT ที่ได้เป็นศิลปินฝึกหัดในเวลาไล่เลี่ยกันใช่ค่ะได้ติดต่อกันบ้างไหมได้พูดคุยกันบ้างไหมฮะในช่วงนั้นก็รุ่นนั้นที่ไปก็จะเป็น4คนเนี่ยไล่ๆกันคนละห่างกันแบบปีกว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะครับแล้วตอนแรกที่ไปเนี่ยคือเพื่อนๆเขาอ่ะไปเรียนร้องเพลงที่เดียวกันก็จะรู้จักครูคนเดียวกันอาจารย์ก็บอกว่าเอ้าน้องสอนจะไปเกาหลีเหรอคะครูมีน้องที่อยู่เกาหลีอยู่แล้วตอนแรกก็ได้เบอร์ลิซ่ามาก่อนคนแรกเลยเขาบอกน้องคนนี้รุ่นใกล้ๆสอนเลยเผื่อไปมีอะไรก็ช่วยเหลือกันจะได้มีเพื่อนด้วยอ๋อค่ะโอเคลิซ่าไปก่อนสอนปีหนึ่งมั้งคะไปถึงปุ๊บก็อายุ15โทรไปฮัลโหลยูไอที่สอนนะอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าครูเขาบอกหรือยังแต่ว่าแบบเพิ่งย้ายมาเกาหลีอะไรเงี้ยนัดเจอกันไหมกินข้าวกันไหมอะไรเงี้ยค่ะก็คือลิซ่าเป็นเพื่อนผู้หญิงคนไทยคนแรกที่เกาหลีที่เจอกันจำได้แบบไปนั่งกินข้าวกันแล้วก็แนะนำตัวกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนนั้นส่วนน้องแบมแบมคือ JYP กับคิวว่าอยู่ข้างๆกันค่ะแล้วเราไปกินข้าวที่เดียวกันทีนี้สอนรู้ว่า JYP อ่ะมีน้องคนไทยคนหนึ่งตัวเล็กๆมีอยู่เพราะว่ามีคนบอกเนี่ย you know JYP ก็มีคนไทยนะ he's like a little small boy อะไรเงี้ยโอ้หรออะไรก็เราก็พยายามหาแหละตอนไปกินข้าวเจอแบมอ่ะมันเดินมากับพี่ๆเขาแล้วพี่ๆโอ้ตัวใหญ่แล้วแบบน้องตัวเล็กนิดเดียวแบบคนนี้แน่เลยคนไทยก็เลยไปน้องก็มาทักด้วยแล้วสอนก็บอกว่าชื่อแบมใช่ไหมบอกพี่สอนใช่ไหมครับเพราะว่าเทรนนี่อ่ะเขารู้จักกันไงคะรู้เลยว่าเด็กใหม่ใครเข้ามาเขาจะรู้ว่าใครเป็นอะไรเป็นแบบหน้าตาเป็นยังไงสัญชาติอะไรอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบข่าวมันก็ไปถึงกันพี่สอนอะไรอย่างเงี้ยอ๋อสวัสดีครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันแต่ตอนนั้นเต้นก็เหมือนกันค่ะไปเรียนร้องเพลงที่เดียวกันก็อินโทรดิวซ์เหมือนคล้ายๆลิซ่าเหมือนกันแล้วในบรรดาเทรนนี้ด้วยกันเนี่ยมีแบบปรับทุกข์กันไหมมีแบบโหวันนี้โหดมากเลยเธอโดนไหมฉันนี่ตอนเป็นเทรนนี่ใช่ไหมคะใช่ก็มาคุยกันเยอะนะคะเพราะว่าการเทรนนิ่งของแต่ละค่ายอ่ะมันค่อนข้างแตกต่างแล้วก็มีการแชร์ว่าค่ายอยู่เป็นอย่างนี้หรอค่ายเป็นอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวซิสเต็มเองเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันสิ่งที่เราไปเจอเลเวลของความเหนื่อยอ่ะมันก็จะคล้ายๆกันก็มานั่งปรับทุกนั่งบ่นนั่งอะไรเงี้ยแต่ก็ at the end of the day ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีก็ได้แค่แบบแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอะไรเงี้ยค่ะอารมณ์แบบว่าเฮ้ยยูไม่ตัวคนเดียวนะก็ยูก็มีไอก็มีเขาอะไรเงี้ยค่ะได้มีการตั้งแบบสมาคมศิลปินเทรนนี่ไทยในเกาหลีไม่มีค่ะไม่ถึงขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นมีแค่นัดนอกรอบเพราะว่าเทรนนี่ที่ตอนนั้นเป็นเทรนนี่เนี่ยเราได้พักเฉพาะวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นวันเดียวที่เราได้พักผ่อนเราก็จะหาแหละเฮ้ยวันอาทิตย์ทำอะไรต้องเจอกันนะต้องกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เจอกันเฉพาะวันอาทิตย์บางทีบางอาทิตย์ก็มีซ้อมด้วยก็ไม่ได้เจอกันแล้วในที่สุดสอนก็ได้เดบิวต์ในวงที่ชื่อว่า CLC ใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่เดบิวต์ธรรมดาเป็นเรียกว่าอะไรเป็นเมนโวคอลด้วยใช่ไหมใช่ค่ะเป็นหนึ่งในเมนโวคอลใช่ค่ะซึ่งรู้สึกยังไงก่อนพอวันนั้นหลังจากที่2 ปีครึ่งที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่ต้องฝึกหนักแล้วพอวันที่รู้ว่าฉันได้เดบิวต์แล้วมีความสุขมากๆเพราะว่าวันที่เดบิวต์มันมีงานโชว์เคสที่บ้านไปหมดเลยคุณแม่ไปคุณพ่อแม่พี่น้องคุณอาหลานคือไปหมดอะแล้วมีความสุขมากเพราะเรารู้สึกว่า2 ปีครึ่งที่เราเหนื่อยมามันแบบ
มันคุ้มค่าแล้วได้เห็นหน้าครอบครัวนั่งอยู่แถวหน้าตอนเราได้ร้องเพลงเดบิวต์อ่ะมันมีความสุขมากเลยว่าแบบยูเห็นไหมเนี่ยที่ไอไปทำมาอะไรเงี้ยมันทำให้เขาได้เห็นได้แล้วอ่ะมีความสุขมากแล้วก็ภูมิใจแล้วกระแสตอนนั้นแบบคนไทยคือเชียร์แบบสุดชีวิตมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วตอน CLC ปล่อยทีเซอร์อะรูปทีเซอร์รูป5 คนสอนเป็นคนแรกที่โดนปล่อยออกมาทีนี้คนไทยก็แบบอุ๊ย คนแรกเลยเว้ น้ ย องได้เดบิวต์แล้วเป็นคนไทยด้วยเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติทุกคนก็แบบซัพพอร์ตเต็มที่ไอเราก็แบบฮึดมีแรงมากตอนนั้นมีแรงสู้มากเพราะแบบตอนนี้หน้าเรามันออกไปพับลิกแล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้ดีที่สุดตอนนี้เราเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วเราต้องทำหน้าที่ให้ไม่เสียชื่อวันที่เหนื่อยที่สุดของการเป็น CLC นี่คือประมาณไหนกรุ๊ปคลองสอนอะค่ะ CLC ถ้าเป็นแฟนคลับตั้งแต่แรกอะจะรู้ว่าเราเป็นคอนเซปต์เยอะมากสอนออกเพลงเยอะมากเป็น10กว่าเพลงละ MV 10 กว่าตัวแล้วแต่เปลี่ยนคอนเซปต์เยอะมากเปลี่ยนทุกซิงเกิลนะคะเริ่มจากแบบไม่ใสๆแต่คอนเฟียสนิดนึงใสๆนิดนึงเป็นเริ่มจากการเดบิวต์ตรงนั้นจนมาแบบอยู่ดีๆต้องมาร้องเพลงน่ารักแบบน่ารักไปเลยแล้วเพลงต่อมาออกมาปุ๊บเป็นสาวเฟียสเป็นเกิร์ลครัชแล้วอยู่ดีพอได้รับความนิยม CLC อ่ะเหมือนได้รับความนิยมพอเริ่มมาทำเป็นเกิร์ลครัชอะค่ะเราก็แบบเฮ้ยค่ายจับแนวทางถูกแล้วเราต้องเวนี้ดิอยู่ดีค่ายก็มาเฮ้ยยูเพลงต่อไปร้องเพลงบัลลาดร้องเพลงช้าน่ารักสีชมพูตัดหน้าม้าใสๆงง ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าเหมือนมันเปลี่ยนคอนเซปต์ไปเรื่อยๆแล้วเราเป็นโอเคเราเป็นอาร์ติสต์ก็จริงแต่ว่ามาเปลี่ยนคอนเซปต์เราบ่อยๆเราก็เหนื่อยนะคะทำไมอ่ะพอจะทราบไหมว่าทำไมมันถึงต้องคือเปลี่ยนตอนนั้นที่ค่ายเหมือนเขาอยากลองหลายๆอย่างอะค่ะแต่บางทีแบบเขาก็ทำผิดพลาดด้วยแหละแทนที่เขาจะขายเพลงแนวที่มันถูกกับเราแล้วก็ผลกระแสตอบรับดีอยู่ดีก็ไปเปลี่ยนเฉยเลยแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งหรือแนะนำเสนอความเห็นอะไรบ้างไหมครับคือมันเหนื่อยที่มันโต้แย้งไม่ได้อะเหมือนมันเป็นคอนเซปต์ที่เขาปูมาแล้วเราก็ต้องเคารพในคอนเซปต์ที่เขาให้มาแล้วเราก็พูดอะไรไม่ได้เพราะตอนนั้นเราเดบิวต์มันได้ไม่กี่ปีมันยังเด็กอยู่ยังไม่มีเซยิ่งในอะไรทั้งสิ้นแล้วเราก็ไม่ใช่วงที่ดังขนาดที่สามารถไปดีแมนด์ให้ค่ายได้ว่าไอไม่อยากร้องแบบนี้ไอไม่อยากร้องแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราก็พูดอะไรไม่ได้มันก็เลยเหนื่อยมากว่าแบบเฮ้ยคอนเซปต์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราอ่านคอมเมนต์แฟนคลับด้วยว่าแบบทำไม CLC เปลี่ยนอีกแล้วอ่ะไหนๆก็มาดีแล้วเราแบบมันอึดอัดมากเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าเรารู้อะค่ะแล้วแฟนคลับเขามาพูดนี้เราก็ยิ่งแบบเราก็อยากจะแบบสนองนี้ของเขาด้วยการแบบออกคอนเซปต์แบบนั้นไปเรื่อยๆเพราะเราก็ชอบแต่ว่ามันทำไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นความเหนื่อยที่แบบมาต้องมาแบบ mentally แบบร้องเพลงขึ้นเวทีใส่เสื้อผ้าร้องเพลงที่ตัวเองไม่ได้อยากจะร้องพออยู่มาเรื่อยๆแบบไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้วอ่ะก็เลยพอมันมีช่วงหนึ่งที่พวกสอนออกเพลงที่มีชื่อว่าHobgoblin กับ Black Dress กับเพลงมีก็จะเป็นเพลง Fierce อะค่ะตอนนั้นคือตอนที่สอนตัดสินใจกับเมมเบอร์ทุกคนว่าเราจะไม่อยู่เฉยๆแล้วนะเราไปบอกเขาเลยว่ายูจะอยู่เฉยๆอย่างนี้แล้วให้เขาแบบมาตัดสินใจคอนเซปต์เราไม่ได้แล้วนะเราต้อง take action แล้วนะเว้ยแล้วเพื่อนๆว่าไงครับเพื่อนก็เห็นด้วยก็เลยมอบหน้าที่ให้สอนเนี่ยทำ presentation ไปเสนอค่ายทำ presentation สอนแล้วเราเป็นเด็กแบบชอบทำอะค่ะเราสายแบบเด็กเรียนใช่เราชอบทำแล้วก็แบบเมื่ออยู่ส่งรูปมาเราคิดคอนเซปต์กันแล้วเดี๋ยวไอจัดแจงใส่ให้เขาก็ส่งรูปมาแล้วก็นั่งคุยกันว่าคอนเซปต์เราอยากทำยังไงอยากได้เพลงประมาณแนวไหนแล้วเราก็สอนทำเป็น powerpoint เลยเป็น presentation เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะตอนช่วงนั้นอันนี้คือแฟนคลับรู้ด้วยเพราะว่าสอนเคยออกมาไลฟ์แล้วก็เอา presentation อันนั้นมาให้แฟนคลับดูว่าเนี่ยไอกับ CLC เป็นคนทำไล่เป็นคนเรียบเรียงเราภูมิใจเราอยากอวดให้แฟนคลับดูว่าเราทำเป็นหนูทำเป็นนะอะไรเงี้ยมาโชว์ให้เขาดูเราก็ส่งไปให้ที่ค่ายบอกว่าอยากได้คอนเซปต์ประมาณแบบนี้เพลง Hobgoblin Black Dress แล้วก็มีจึงออกมาเป็นสาย Fierce อะค่ะ
อ๋อเพลงเหล่านี้ออกมาหลังจาก Presentation นี้ ใช่ ซึ่งก็เป็นเพลงที่ถือได้ว่าเป็นเพลงกลุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุด ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนแรกเพลง Fierce ครั้งแรกที่ออกมาเป็น Hobgoblin ตอนนั้นมีพี่ยอนอาเข้ามาช่วยด้วยพี่ยอนอาด้วยความที่เขามีประสบการณ์ในการอยู่ในวงการนี้มานานมากเขาก็บอกว่าเราต้องให้น้องได้ร้องและได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการดิที่เขารู้สึก comfortable เราจะไปฟอร์สให้เขามาร้องเพลงในสไตล์ที่มันไม่ใช่เขาหรือมาฟอร์สให้เขามาแบบใส่เสื้อผ้าเหมือนอันนี้ตาหาเหมือนพี่ฮอนาเขาตอน Hobgoblin ทุกคนแต่งตัวได้แบบเหมาะกับร่างกายตัวเองมากแต่ตอนนั้นเหมือนที่ค่ายเกาหลีเขาบอกว่าให้ลดน้ำหนักให้ตัวเล็กกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนน่ะร่างกาย structure เรามันไม่ได้เกิดมาเป็นอย่างนั้นน่ะมันจะไปลดขนาดไหนมันก็จะไม่เล็กแต่เขาต้องการเล็กแต่มันลดไม่ได้มันมีบางส่วนที่ลดไม่ได้ใช่ไหมคะพี่อานาก็บอกว่าอันนี้ยังจำได้เลยตอนไปคุยกับสไตลิสต์เขาบอกว่าเราจะไปฟอร์สให้น้องใส่เสื้อผ้าที่มันแบบเป็นอย่างนี้ไม่ได้เราต้องไปหยิบจุดที่สวยในร่างกายเขาแล้วดึงออกมาให้มันเป็นจุดเด่นสิเราจะให้เขาไปฟอร์สให้เขาใส่ชุดที่ทำให้จุดเด่นเขากลายเป็นจุดด้อยไม่ได้ตอนนั้นถ้าดู Hobgoblin จะรู้เลยแบบบางคนอาจจะโครงร่างใหญ่ก็จะได้ใส่เดรสที่แบบทำให้โครงร่างดูสวยเหมือนเราแบบสอนแบบเอวเล็กก็จะได้ใส่ชุดที่แบบโชว์เอวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปปิดส่วนอื่นแล้วมันก็เลย MV นั้นมันจะดูกลมกลืนดูทุกคนแบบเฮ้ยทุกคนแต่งชุดที่มันเข้ากับตัวตนของตัวเองจริงๆนั้นดูมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเลยนะมันเหมือนแบบเราได้เรียกร้องแล้วประสบความสำเร็จด้วยในการเรียกร้องครั้งนั้น CLC เป็นถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับถือได้ว่าเป็นศิลปินกลุ่มที่ใช้เวลานานที่สุดกว่าจะได้ first win ใช่ค่ะศัพท์เทคนิคอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเริ่มจาก first win ก่อนมันคืออะไรครับ first win ก็คือที่เกาหลีใช่ไหมคะมันจะมีรายการเพลงเยอะแล้วการที่เราจะไปรายการเพลงเนี่ยถ้าเราอยากจะชนะรายการเพลงนั้นน่ะมันต้องมีคนเข้ามาโหวตคือรายการเพลงของเขาเนี่ยเชิญศิลปินมาเนี่ยไม่ใช่มาแสดงอย่างเดียวผู้คนโหวตด้วยว่าใช่ค่ะว่าชอบการแสดงของใครอย่างเงี้ยใช่ค่ะเหมือนเรียกว่าไงเหมือนบ้าน AF แต่บ้าน AF ทุกวันนะคะมีหลายๆแพลตฟอร์มคือมีรายการอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ค่ะมันจะมีประมาณ 5-6 รายการเวลาเราโปรโมททีเนี่ยเราก็จะหมุนเป็นอาทิตย์ไปเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่มันจะมีรายการเพลงโอเคแล้วทำมาอยู่อย่างเงี้ยประมาณเดือน2 เดือนเล่นทุกวันร้องเพลงเดิมทุกวันอะไรเงี้ยค่ะแล้ว first win เนี่ยจะได้มาต่อเมื่อเรามีผลโหวตที่เยอะจากคนทางบ้านทีนี้ first win สำคัญมากๆกับวงการ K-pop แล้วกลุ่ม K-pop ทุกวงเพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจเป็นการตัดสินของค่ายว่ากลุ่มนี้successful หรือไม่ successful จากอีถ้วย first win เนี่ยค่ะซึ่งมันเป็น culture ของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสมัยรุ่นตั้งแต่ก่อนรุ่นพี่คุณนี่คือแบบถ้ายูชนะมาได้ถ้วยนี่คือเขาถือว่าแบบประสบความสำเร็จเพราะอย่างนี้นี่เองหรือเปล่าครับเพราะว่าต้องใช้เวลา4 ปีกว่าจะ first win นี่หรือเปล่าถึงโดนเปลี่ยนคอนเซปต์อยู่ตลอดเวลาน่าจะใช่ด้วยค่ะ ใช่เหมือนเขาก็ลองไปเลยว่าก็เนี่ยคอนเซปต์เนี่ยที่ปังแล้วที่คิดว่าปังแล้วก็ไม่ได้ first win งั้นก็ต้องเปลี่ยนไปเลยน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยสอนคิดว่าใช่มีส่วนด้วยแต่คือแบบตอนนั้นก็ตอนแรกไม่ได้คือทุกครั้งที่ออกเพลงอะค่ะก็คิดเสมอว่าเฮ้ยเพลงนี้ออกมาอยากจะได้ first win แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพลงอย่างเดียวด้วยนะคะมันขึ้นอยู่กับจังหวะว่าตอนนั้นมีใครคัมแบ็กด้วยเหมือนกันสมมุติว่าอาทิตย์ที่สอนปล่อยเพลงBlackpink หรือ BTS ก็ปล่อยไม่มีทางเลยค่ะที่หนูจะได้ first win มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วมันอย่างนี้มันต้องดูก่อนหรือเปล่าฮะว่าเฮ้ย Blackpink ปล่อยเมื่อไหร่วะถ้าดูทางการตลาดนะคะครับค่ายเกาหลีเขาก็จะแพลนไว้แล้วว่าควอเตอร์นี้เขาจะปล่อยใครควอเตอร์นี้เขาจะปล่อยใครเพราะว่าเขาไม่อยากจะเอาตรงนี้ไปชนกับค่ายอื่นๆเพราะมันจะทำให้เรียกว่าทำให้การที่เราจะได้ first win มันน้อยลงใช่เพราะว่ามันมีหลายๆวงที่เขามีแฟนเบสที่ค่อนข้างสูงแต่มันก็มีหลายครั้งที่เพลงเขาดีจริงๆเพลงปังจริงๆถึงได้ first win ก็มีเพลงไวรัลอะไรประมาณนี้ค่ะมีเยอะแต่คือนี่คือเราพูดทางด้านการตลาดจริงๆนะแต่คือทุกครั้งถึงแม้ว่าบางทีเราคัมแบ็กเราจะมีวงใหญ่ๆมาชนกับเราไม่ใช่ว่าเรายอมแพ้นะคะเราก็ใส่เต็มที่เหมือนเดิมเราทุกครั้งที่เราออกเพลง
ถึงแม้ว่าจะมีวงใหญ่มาชนกับเรา เราก็เต็มที่ของเราสไตล์เราตอนที่เรายังไม่เคยได้ First Win เลยเนี่ย4 ปีผ่านไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไหมที่วงดนตรีวงหนึ่งหรือว่าศิลปินกลุ่มหนึ่งจะไม่ได้ First Win เลย4 ปีแล้วมันก็มีหลายวงนะคะที่เขาไม่ได้ first win อะแต่วงเหล่านั้นอะมันก็ไม่อยู่ในวงการแล้วอะสาบสูญหายไปเยอะแปลว่านะวันนั้นเนี่ย4 ปีผ่านไปแล้วยังไม่ได้สักทีเนี่ยเราเริ่มคิดหรือยังว่าหรือเราจะไม่ได้อยู่ต่อวะคิดไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าทำไมเราไม่ได้เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยทั้งที่เราก็ใส่ความตั้งใจเหมือนคนอื่นๆเขาแต่แบบมันไม่ได้สักทีมันก็ท้อแท้เหมือนกันสอนมีความเห็นอย่างไรกับสิ่งที่คนรุ่นใหม่เรียกร้องกันอยู่นะตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงที่เขาอยากให้เกิดขึ้นเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่เขาเรียกร้องกันอยู่สอนมีความเห็นยังไงบ้างครับลึกๆแล้วลึกๆแล้วก็เห็นด้วยอะค่ะถึงแม้ว่าสอนจะไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆแต่เรารู้ถึงสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่รุ่นนี้ต้องเจอผลกระทบที่เขาสิ่งที่มันส่งผลต่อน้องรุ่นนี้อันนี้คือสอนก็เห็นด้วยค่ะก็มีน้องแฟนคลับเขาเข้ามาแบบ educate เราค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าเหมือนกลุ่มแฟนคลับก็คือที่เขาออกมาเรียกร้องสิทธิตอนนี้ก็คือเป็นแฟนคลับของสอนนี่แหละเขาก็เลยให้ข้อมูลกับเราใช่ค่ะให้ข้อมูลกับเราเยอะแต่ตอนนั้นเหมือน situation มันแบบมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันมันอึดอัดมันก็อึดอัดแล้วก็ด้วยความที่เราก็มีค่าอยู่แล้วแล้วก็ต้องทำตามกฎของเขาก็เลยมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดได้พูดไม่ได้ด้วยแต่ถามว่าเห็นด้วยไหมก็เห็นด้วยเข้าใจและเห็นใจนะคือหลายอย่างมันเป็นเรื่องที่อธิบายยากและบางอย่างมันก็เป็นเรื่องที่มันมีข้อจำกัดที่ไม่เท่ากันที่แต่ละคนจะอธิบายเรื่องอะไรได้ใช่ค่ะสิ่งที่สอนอยากยืนยันนะวันนี้ก็คือไม่ได้เห็นต่างจากสิ่งที่คนรุ่นใหม่เรียกร้องอยู่ถ้างั้นพี่ถามอย่างนี้ในฐานะที่มันมีข้อมูลที่อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ถูกเสนอออกไปอาจจะด้วยคอมเมนต์ของผู้ที่เข้าใจผิดนะฮะและเราเองก็ชี้แจงสิ่งเหล่านั้นได้ไม่เต็มปากด้วยข้อจำกัดหลายอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำได้เนี่ยความรู้สึกแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างเล่าผลกระทบให้ฟังหน่อยต่อตัวเราเองมันเกิดอะไรขึ้นข้างในมันพูดยากเพราะว่าสอนรู้ว่าพอเราเป็นคนของเป็น public figure แล้วอะบางทีคนเขาก็จะไปคิดให้เราคิดในสิ่งที่เราไม่ได้เห็นด้วยหรือคิดในสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะแต่เราเป็น public figure เราเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วเราก็เข้าใจว่าบางทีการที่เราทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อทุกคนได้ในเลเวลที่แตกต่างกันทำใจมั้งคะแล้วบางทีก็เวลาเราเอาจริงๆเวลาอ่านอะไรที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงถามว่ามันโกรธมันโกรธนะมันโกรธเพราะมันไม่ใช่ตัวเราอะแล้วบางทีเขาก็แบบเหมือนไปว่าที่บ้านคือเขาก็ว่าหนูไว้เยอะแต่แบบก็ไม่ได้แล้วเราก็แบบไม่ได้อยากจะแบบไม่ได้คิดจะร้องไห้เลยคือสอนเจอประเด็นที่มันแบบมันมีช่วงหนึ่งที่เรียงกันแบบถี่มากมันมีบางอันที่มันก็โอเคสอนออกมาขอโทษแล้วก็มาพูดว่ามันสอนผิดจริงสอนแบบไม่มีสติแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่ได้คิดให้มากกว่านี้แล้วรู้มันaffect คนเยอะด้วยความที่เราเป็นคนที่มีแฟนคลับ
ไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยแต่เรามีแฟนคลับที่เป็น global อะค่ะสเกลการกระทบตรงเนี้ยมันจะเป็นสเกลที่ใหญ่มากๆแต่เราอะตัวเราก็แค่คนคนหนึ่งมันก็รับได้แต่มันก็แบบมันก็รับได้แค่ขนาดหนึ่งก็เลยรู้สึกแบบอึดอัดมากๆเพราะบางทีมันก็มีบางอย่างที่เขาก็พูดเยอะไปอะแล้วอยากจะถามว่าถ้าคุณเป็นสอนอะจะรู้สึกยังไงอะทำไมตอนแบบเวลาเขาพิมพ์ว่าเราอย่างเงี้ยเขาไม่คิดถึงคนที่เขาแบบเราที่โดนที่มันนั่งอ่านหรอว่ามันจะส่งผลกระทบกับชีวิตเราอย่างไงแต่ก็แบบสอนก็ปล่อยไปพยายามปล่อยวางเราเชื่อว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนบนโลกเขามารักเราได้แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนทัศนคติของคนที่เขาไม่ได้ปลื้มเราอะไรขนาดนั้นได้ to be fair กับบางคนที่มาคอมเมนต์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาก็อาจจะมองว่าเรื่องที่เขาเรียกร้องจากสอนหรือจากบุคคลสาธารณะให้ออกมาพูดมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะแต่ว่าอันนี้ก็สำหรับวันนี้ผมเองก็อยากให้ทั้งสองฝั่งเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยว่ามันก็มีหลายอย่างที่แต่ละคนทำได้ไม่เท่ากันแล้วก็มันมีเงื่อนไขมันมีสิ่งที่มันจะเกิดผลกระทบต่อเนื่องเนี่ยที่แต่ละคนสร้างแล้วมันเกิดผลกระทบต่อเนื่องเนี่ยได้ไม่เท่ากันดังนั้นสำหรับผมนะผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมฟังแล้วดูแล้วจะรู้สึกยังไงนะฮะแต่สำหรับผมวันนี้ก็คือผมอยากให้มองด้วยความเข้าใจทั้งสองฝ่ายผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์สอนเนี่ยก็มีคนที่คอมเมนต์ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆแหละและเขาอาจจะมุมมองต่อเรื่องเดียวกันเขาก็คงเห็นว่ามันสำคัญมากแล้วเขาก็อาจจะไม่มีวิธีอธิบายที่เหมาะที่จะใช้กับคนที่เป็น Public Figure เช่นเดียวกันคนที่เป็น Public Figure ก็อาจจะมีวิธีแสดงออกหรือวิธีการนำเสนอมุมมองต่อประเด็นนั้นๆเนี่ยที่แตกต่างไปมันไม่ได้ดั่งใจกันและกันมันก็เลยก่อให้เกิดความขัดแย้งกันแบบนี้ค่ะใช่อย่างน้อยวันนี้ก็จงเชื่อว่าพวกเดียวกันไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรใช่ไหมมันก็คืออะไรที่ว่าไม่ดีเราก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ดีจริงๆนะเมื่อถึงเวลาโอกาสที่เหมาะสมคงเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่าจริงๆแล้วอะไรเป็นอะไรนะครับในช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการไซเบอร์บูลลี่กันนะฮะบางทีการกล่าวหากันหรือการใช้ถ้อยคำ hate speech ต่อกันโดยเฉพาะในโลกออนไลน์มันทำกันได้ง่ายขึ้นสอนเองก็เคยโดนมาบ้างค่ะหรือไม่เรียกว่าบ้างเรียกว่าโดนมาหนักไม่บ้างอะคิดว่าไม่บ้างอะก็หนักพอสมควรค่ะมันเป็นยังไงบ้างครับที่โดนมาคืออันนี้คือแบบอยากพูดเรื่องนี้มากๆเพราะว่ามีสอนพอโดนกระแสใช่ไหมคะก็เหมือนกลายเป็นว่าโดนแบบบูลลี่แบบตลอดเวลาหมายถึงว่ามันไม่จบเลยมันมาอย่างต่อเนื่องมันก็มาเรื่อยๆอะค่ะทำอะไรก็ผิดไปหมดเหมือนเวลาเขาอยากจะบูลลี่ใครอะนึกถึงสอนก่อนเลยคงเป็นหน้าหนูลอยขึ้นมาแหละหนูว่าไม่รู้อะแต่ว่าแบบเราก็พยายามนะที่จะไม่เข้าไปอ่านอะไรเงี้ยค่ะแต่มันมีบางวันที่สอนบางทีสอนก็ mentally มีบางวันที่เรารู้สึกไม่ strong อะ weak บางทีเราอยากจะเข้าไปในโลกโซเชียลเพื่อหากำลังใจจากแฟนคลับคนที่เขารักเราที่เขาซัพพอร์ตเราแต่บางทีพอเราเข้าไปมันกลายเป็นเราได้ไปอ่านแบบพวกอย่างนั้นนะคะที่เราไม่ได้อยากจะอ่านแล้วบางทีเราก็ตกใจว่าแบบทำไมเขาต้องมาว่าอะไรเราขนาดนี้ด้วยเราเข้าไปเพื่ออยากจะไปหากำลังใจแต่บางทีเราได้คนวิพากษ์วิจารณ์คนที่เขามาแบบคือแบบด่าเราเป็นเรื่องเป็นราวก็มีมันบางทีหนูแบบตกใจเลยว่าคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงเหมือนแบบเอาที่แรงๆเลยที่เคยเจอมาก็เหมือนว่าให้สอนไปตายว่าให้สอนไปตายแช่งครอบครัวว่าคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วก็ถึงขนาดแบบมาบอกว่า
สาเหตุที่ CLC ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าสอนเพราะมีสอนอยู่ในวงถ้าเอาสอนออกไปอ่ะป่านนี้วงคงแบบดีไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วนี่คือมันเจ็บมากเลยตั้งคือว่าให้หนูไปตายไม่พอยังมาบอกว่าหนูเป็นสาเหตุที่ทำให้วงไม่ดังทั้งที่แบบบางคนเขาไม่ใช่แฟนคลับเราด้วยนะเขาเป็นใครไม่รู้ที่แบบเขาอยากจะพูดอะเขาก็เลยแบบสำหรับเขาคงไม่คิดมากหรอกสอนว่าเขาก็แค่แบบก็พิมพ์แล้วก็แบบอัพไปแต่แบบสำหรับสอนในมันก็จะมีบางวันที่สอนรู้สึกแบบดาวมากๆแล้วบางทีเวลาเราไปเห็นอะไรอย่างนั้นน่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเราจะทำจริงหรือเปล่าแล้วมันอ่านแล้วมันมีผลกระทบต่อจิตใจมากๆแบบแล้วบางทีอยู่คนเดียวอยู่แบบต่างประเทศอยู่คนเดียวแล้วมันนั่งได้อ่านอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีอะค่ะแล้วแบบมันแย่ไปกว่านี้เพราะว่ามันพอเขามาว่าเราแต่ว่ามันอะส่งผลกระทบต่อคนที่เขารักเราจริงๆมันส่งผลกระทบต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ๆที่เขาไปแบบเห็นอะแล้วบอกว่ามันก็แบบมันก็แรงนะแล้วก็เหมือนแบบเขาไม่รู้หรอกว่าเขาพิมพ์ไปอ่ะมันอฟเฟกต์เรายังไงอยากให้เขาแบบคนที่เขาไปพิมพ์อย่างนั้นอยากให้เขาลองมาคิดดูบ้างว่าถ้าอยู่ใน if you're in my shoes ถ้าอยู่เป็นไออ่ะจะทำอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วมันทำให้สอนรู้สึกก็มาคิดนะคะเฮ้ยเพราะเราจริงๆหรือเปล่าวะเลยทำให้วงไม่ดังหรือว่าที่เขาพูดมันถูกอะไรเงี้ยมันทำให้เรามาคิดแบบเกิดประเด็นกับตัวเองมา question ความเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันค่อนข้างหนักพอสมควรแล้วมันทำให้สอนคิดถึงขั้นว่าขอโทษแทนครอบครัวมากๆที่ต้องทำให้เขาต้องมารับเจอมาเห็นอะไรแบบเนี้ยกับอาชีพที่เราเลือกเราขอโทษที่แบบทำให้เขาต้องมานั่งเครียดกับสิ่งที่เราโดนอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดในแง่ดีก็คือมีแฟนคลับหลายๆคนที่เขาเห็นเราตั้งแต่ต้นแล้วเขาก็ส่ง DM มาให้กำลังใจอ่ะเยอะแล้วเขาก็พยายามปกป้องเราในทุกทางที่ทำได้แต่บางทีคนที่เขาออกมาว่าเรามันก็มีเปอร์เซ็นต์มากกว่าเขาก็มาพูดกับสอนตรงๆเลยนะว่าเนี่ยพี่หรือน้องพยายามช่วยสอนมาตลอดพยายามปกป้องน้องในทุกสิ่งในทุกทางที่จะทำได้แต่บางทีมันก็เหนื่อยเหมือนกันที่การที่จะมาเป็นแฟนคลับแล้วเห็นว่าน้องเจออะไรแบบเนี้ยแต่เขาก็พยายามเต็มที่แล้วเขาช่วยแล้วเขาก็อยากจะให้สอนรู้ว่าเขาจะอยู่ข้างๆสอนตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วว่าเราเห็น DM ที่ส่งมาต่างหากเรารู้สึกเลยว่าแบบมันเป็นความจริงใจอ่ะมันเรารู้สึกได้เลยถึงแม้ว่าเราไม่ได้เจอหน้าเขาแต่เราแบบเราอ่านแล้วเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยแบบอยากจะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆแฟนคลับทุกคนที่เขาแบบเหมือนเราโดนกระแสเขาแล้วมันเกิดความเข้าใจผิดเขาออกมาปกป้องเราอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเพราะว่ารู้ว่ามันจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่เขาหรอกค่ะแต่ว่าเขาอุตส่าห์แบบเขาช่วยเราแล้วก็เวลาเราโดนบูลลี่โดนแบบอะไรหนักๆเนี่ยเขาก็เห็นแหละมันไม่ใช่เราเห็นคนเดียวเขาก็เป็นห่วงเราเขาก็ส่งเมสเสจมาบอกว่าน้องสอนไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่มีพี่คนนี้อยู่พี่จะคอยแบบซัพพอร์ตน้องจะทำอะไรก็ทำเลยอะไรเงี้ยพี่รู้ว่าน้องเป็นคนยังไงพี่รู้ว่าความจริงแล้วสอนเป็นคนแบบนี้แล้วพี่ก็รักในความเป็นอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าคนอื่นเขาอาจจะแบบไม่เห็นตรงนี้หรือเข้าใจผิดแต่ก็ซัพพอร์ตน้องเสมออะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะขอบคุณต่างหากกับแฟนคลับที่เขามาให้กำลังใจเราไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็ตามผมพูดถึงเรื่องนี้เวลาเราอ่านข่าวบันเทิงจากฝั่งเกาหลีมันจะมีเรื่องที่คนที่เป็น Public Figure เนี่ยคนบุคคลสาธารณะหลายคนที่ได้รับความกดดันจากผลกระทบที่มันเกิดจากความกดดันเนี่ยไม่ว่าจะมาด้วยบวกหรือลบอะไรก็ตามทีเนี่ยจากคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจก็ตามทีแล้วหลายคนนี่แบบคิดสั้นฆ่าตัวตาย
อันนี้ผมเลยอยากรู้ว่าในฐานะคนที่ไปอยู่เกาหลีมา10 ปี รู้จักผู้คนที่อยู่ในแวดวงบันเทิงมาเยอะนะครับ ค่ะ คือมุมมองต่อเรื่องการรับแรงกดดันแบบนี้ของเขาเป็นยังไงทำไมเราจึงได้ยินข่าวเรื่องการฆ่าตัวตายเนี่ยผมถือว่าบ่อยกว่าวงการบันเทิงที่อื่น มันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่าเขาให้ความสำคัญหรือว่าการรับแรงกดดันเขามีไม่มากพอหรือยังไงในมุมมองของสอนคือ จะเล่าเรื่องนี้ยังไงครับ สอนคิดว่าแรงกดดันแล้วก็คำว่า depression มันเป็นคำที่เอาจริงๆเลยที่เกาหลีเขายังมันไม่ใช่ท็อปิกที่จะมานั่งคุยกันอย่างนี้ได้อะก็อย่างนั้นเลยอะครับใช่ค่ะเขายังไม่ได้เปิดอันนี้พูดตามแฟกต์เลยนะคะว่าเขายังไม่ได้เปิดเหมือนอเมริกาว่ามาพูดว่าเฮ้ย I have depression มันเขาไม่คือในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ยังเปิดเลยนะเราพูดกันเรื่องการเป็นโรคซึมเศร้าเป็นเรื่องปกติใช่ค่ะแต่ว่าเกาหลีเขายังไม่ได้ถึงเลเวลที่มันสามารถเอามาโยงได้ใน casual talk แบบนี้แปลว่าใครก็ตามที่เข้าข่ายการเป็นโรคซึมเศร้าซึมเศร้ามันเป็นโรคมันเป็นอาการอย่างหนึ่งเขาจะไม่พูดกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณหนึ่งใช่ค่ะใครเป็นโรคซึมเศร้าต้องอายประมาณนั้นแล้วเขาก็จะไม่มาพูดกันเพราะจริงๆแล้วตัวประเทศเขาเอง culture ของเขาอ่ะมันจะมีคำว่าผู้ดำแปลว่า burden เขาไม่อยากเอา burden ภาษาไทยเรียกว่าอะไรใช่ค่ะเขาไม่อยากเอาความ burden ตรงเนี้ยของเขาอ่ะไปไว้ใส่คนอื่นภาระใช่อันนี้คือเป็น culture ของเขาเลยที่สอนไปอยู่ตรงนั้นมา10 ปีรู้ดีว่าคนเกาหลีเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเบอร์เดนไปใส่คนอื่นไปให้คนอื่นเขาได้รับรู้ถึงตรงนี้แต่ว่าสมมติถ้าเราเล่าว่าเราเป็นซึมเศร้านะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเราก็จะทุกข์ไปกับเราด้วยเราจึงไม่ควรเล่าให้เพื่อนเราฟังใช่ค่ะเขาเป็นอย่างนั้นนะเขาก็เลยต้องแบกไว้เองใช่แล้วในที่สุดมันเลยอย่างนี้สมมติเขาไปหาหมอได้ไหมหรือเขาต้องแอบไปเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าฉันมารักษาอาการซึมเศร้าไปได้ค่ะไปได้แต่เพียงแค่ว่าเขาจะไม่หยิบมาเขาจะไม่มาเล่าให้คนอื่นใช่เขาจะไม่มาเล่าเพราะว่ามันอยู่ในนิสัยของเขาอยู่แล้วว่าเฮ้ยไอไม่อยากเอาผู้ดำตรงเนี้ยไปใส่คนอื่นไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ depression ก็ตามหรือภาระอื่นๆในชีวิตของเขาอ่ะก็เลยจะเห็นว่าคนเกาหลีเขาค่อนข้างจะแบบ independent สอนคิดว่าที่ดาราเกาหลีอ่ะเขาเป็นกันเยอะด้วยเพราะว่าบางทีรู้สึกว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะเพราะว่าด้วยความเป็นไอดอลด้วยหรือเปล่าพอเราเป็นไอดอลแล้วเนี่ยเหมือนเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมมันเลยยิ่งนั่นคือสาเหตุที่ทำไมพูดไม่ได้ว่าห้ามเดทห้ามดื่มสุราห้ามสูบบุหรี่ห้ามทุกอย่างเพราะว่านิยามความเป็นไอดอลก็คืออยู่เป็นไอดอลอ่ะอยู่ไม่ควรมาทำสิ่งแบบนี้นี่คือความคิดส่วนตัวที่สอนรู้สึกว่าเวลาเจอคือจริงๆเราไม่ได้มีใครรอบตัวที่เป็น depression แต่ว่าเวลาเห็นข่าวแบบนั้นออกมาคิดว่าหรือเพราะว่าเขาติดนิยามความเป็นไอดอลจนแบบเขาไม่อยากจะเอามุมเนี้ยของเขามาให้คนอื่นรู้หรือเปล่าเพราะเขาไม่อยากจะทำให้แฟนคลับเขาไปเหมือนเอาไปเป็นตัวอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะผมว่ามันน่าจะเป็นตรงนี้ด้วยแหละต้องแบกรับมากเป็นพิเศษใช่เพราะว่าความเป็นไอดอลมันจะมีความต่างค่ะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นด้วยคำแล้วด้วยความที่คนไปสร้าง image กับความเป็นไอดอลด้วยแหละเขาก็เลยคงจะแบบมันจะมี pressure อยู่ระดับหนึ่งด้วยมันจึงฟังถึงตรงนี้ก็จะทำให้รู้สึกได้ว่าแบบทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียหมดนะฮะก็คือเวลาเราพูดถึงการฝึกศิลปินหรือการ management ของศิลปิน K-POP เนี่ยเราจะรู้ได้ถึงความเป็นมืออาชีพทุกอย่างต้องเป๊ะอย่างเมื่อกี้สอนเล่าให้ฟังก็โอ้โหฝึกหนักกันจริงจังนั่นคือข้อดีแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามันไม่พอดีมันก็จะออกอีกด้านหนึ่งก็คือมันก็จะกลายเป็นเครียดแล้วก็ไม่มีที่ระบายออกเลยใช่ค่ะที่ความไร้ระเบียบแบบไทยก็อาจจะมีข้อดีบ้างก็ได้นะครับอย่างน้อยก็ได้ระบายออกบ้างอาจจะมีส่วนด้วยค่ะตอนที่หมดสัญญากับทางคิ้วนะฮะแล้วก็ต้องยุติวง CLC ไปด้วยนะฮะตอนนั้นเราตัดสินใจยังไงครับเรา
เราอยากเริ่มต้นใหม่เราเสียดายความเป็น CLC ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เป็นศิลปินฝึกครับหรือยังไงครับที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาคือที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเพราะว่าค่ายเขาตอนแรกเขาก็มาพูดแล้วว่าเขาจะไม่โฟกัสที่จะไม่ค่อยโฟกัสที่งานกลุ่มแล้วนะเขาจะโฟกัสไปตรงแบบงานเดี่ยวมากกว่าทีนี้ใจสอนก็ลมแบบเฮ้ยถ้าไม่โฟกัสงานกลุ่มเราก็ไม่ได้อยากจะแบบไม่ได้อยากจะอยู่ขนาดนั้นนะเพราะจริงๆเราก็ยังคือถ้าอยู่ที่นั่นก็ยังอยากทำในนาม CLC อยู่แน่นอนอ่ะเพราะว่าเรามีความผูกพันแล้วเราเชื่อว่าเราไปได้ไกลกว่านี้แล้วมันมีความเสียดายอยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยแบบเฮ้ยแต่ถ้าเขาจะไม่ซัพพอร์ตมากเท่าไหร่ในด้านกลุ่มแล้วอ่ะก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่อะไรขนาดนั้นนะคะก็เลยเป็น mutual agreement คุยกันแล้วโอเคงั้นก็ไม่ต้องไม่ต่อสัญญากันมันมีผลจากเรื่องที่ว่าเปลี่ยนคอนเซ็ปต์บ่อยมีความไม่ค่อยได้แสดงความเห็นอะไรนี้มันเกี่ยวข้องด้วยไหมฮะก็ไม่เกี่ยวนะคะส่วนถือว่าอดีตก็คืออดีตเราไม่ได้เก็บอะไรแบบนั้นมาเป็นเหตุผลนะแล้วเราก็โตขึ้นด้วยแล้วแบบแต่ก็จะมีอีกกลุ่มบุคคลหนึ่งจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มาพูดว่าสอนอ่ะออกเพราะว่ามีกระแสเพราะว่าเป็นแบบเนี้ยค่ายเขาก็เลยไล่ออกมาอันนี้เป็นประเด็นใหญ่พอสมควรตอนนั้นก็ไม่รู้ข่าวเหมือนกันจนที่บ้านส่งมาให้ดูว่ามันมีอันนี้นะเราก็เลยงงเลยว่าเฮ้ยอะไรอ่ะโดนตั้งแต่ต้นจนจบเลยใช่ก็เพราะจริงๆแล้วสอนก่อนที่จะโดนเรื่องพวกนี้ค่ะสอนออกมาจากคิวนานแล้วนะแต่สอนไม่ได้ออกมาพูดว่าออกมาแล้วเพราะว่าตอนนั้นจริงๆแล้วมีเมมเบอร์คนหนึ่งอะค่ะที่เขาไปออกรายการเป็นการประกวดสร้างเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ที่เกาหลีเป็นโปรแกรมทีวีโปรแกรมมาหนึ่งแล้วเราก็ตัดสินใจบอกกับค่ายว่าเราไม่อยากให้ข่าวของเราไปส่งผลกระทบกับเพื่อนเมมเบอร์คนนี้ในทางไหนก็ตามอยากให้เพื่อนเขาแบบได้เต็มที่กับรายการอยากให้ทุกคนซัพพอร์ตเขาอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากให้เอาโมเมนต์ของเราตรงเนี้ยไปทำให้เขาเสียก็เลยบอกว่างั้นขออยู่เฉยๆนิ่งๆไม่พูดอะไรก็ได้ก็เลยรอจนเขาจบรายการนะคะถึงเพิ่งมาประกาศว่าเราออกมาแต่ระหว่างที่เรารอในช่วงนั้นน่ะก็มีข่าวออกมาว่านี่ไงเพราะว่ามีกระแสไงเลยโดนค่ายไล่ออกมาอะไรเงี้ยค่ะเข้าใจคำว่าสนามอารมณ์แล้วครับใช่ค่ะจนก็มีความก็ปล่อยวางอ่ะก็ปล่อยมันไปไม่เป็นไรเรารู้ความจริงอ่ะไม่เป็นไรหรอกคนที่เขารักเราเขาก็รู้ความจริงเขารู้ว่าเราเป็นอะไรยังไงเราไม่ต้องมานั่งแก้ทุกเรื่องก็ได้วันนี้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเรามองภาพว่าเราจะเดินต่อไปยังไงครับในวงการเพลงเรามองภาพศิลปินคนนี้เป็นอย่างไรก็สอนตอนนี้อยากเจาะตลาดอินเตอร์อะค่ะก็อย่างที่เห็นอยู่เพลงที่ออกมาก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วผมมีความแบบอยากลองไปเรื่อยๆอยากร้องเพลงหลายๆสไตล์อยาก challenge ตัวเองก็จะไม่มีคำแบบจะไม่มีคำตายตัวว่าสอนเป็นอาร์ติสต์แบบไหนแต่เรารู้สึกว่าไอ้10 ปีที่เราเทรนมาประสบการณ์ตรงนั้นอ่ะมันทำให้เราอ่ะอยากเป็นมากกว่าเนี่ยอยากพยายามเข้าไปอยู่ใน environment ใหม่ๆที่จะทำให้เราได้เติบโตมากกว่านี้ค่ะคือถ้าทุกคนมองเข้ามาคิดว่าเฮ้ย10 ปีอยู่ไม่พอแล้วเราไปอยู่ K-pop ตั้ง10 ปีแต่สำหรับสอนว่าคิดว่าตรงนั้นมันคุ้มค่ามากเราได้มาส่วนหนึ่งแหละเราอยากไปต่อยอดเราอยากจะไปไม่รู้ว่ามันเหมือนมันรู้สึกว่ามันอยากทำอีกเรื่อยๆไม่อยากจะหยุดทำเพลงไม่อยากจะค้นหาตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะเรายังต้องอยู่ในระเบียบวินัยอะไรมากมายเหมือนตอนที่เราอยู่กับCLC หรือเปล่าครับก็ไม่อะค่ะเพราะว่าค่ายใหม่โตแล้วด้วยมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดไม่ได้ต้องให้เขามาแบบไกด์หรือสั่งสอนอะไรต่อไปแล้ว
เราก็มีสิทธิ์นำเสนอไอเดียเกี่ยวกับงานของเรามากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ ก็คือค่ายใหม่ที่สอนไปเซ็นเนี่ยค่ายวาวเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะเป็นค่ายของเพื่อนสอนเองอ๋อเหรอใช่ก็เลยคือเหมือนทำงานกันเป็นเพื่อนอ่ะมันก็ช่วยกันดูงานแล้วเขาอ่ะให้อิสระในการทำงานทั้งหมดเลยคือเพลงที่ออกมาคือวาวจริงๆทำงานกับสอนตั้งแต่สอนออกเพลงมีเพลงโซโล่เพลงหนึ่งที่ได้ออกตอนอยู่กับคิวปะค่ะชื่อเพลง Run คือวาวก็เข้ามาช่วยทีนี้พอออกจากคิวปุ๊บพอไปอยู่กับวาวปุ๊บเพลงแรกที่ออกเพลง Sharp Objects เป็นเพลงที่ได้ไปถ่ายที่อเมริกาทำที่อเมริกาหมดเลยเพลงต่อมาชื่อ Scorpio ที่เพิ่งออกเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วก็คือเป็นเพลงภาษาอังกฤษเหมือนกันทำที่อเมริกาแต่มาถ่ายที่ไทยที่เห็นรายชื่อแบบทีมงานมิวสิกวิดีโอที่คนไทยล้วนๆเลยใช่เป็นคนไทยหมดเลยค่ะแล้วก็เลยมีความ flexibility ในการทำงานมากๆแล้วสอนก็คอนเซปต์ทั้งหมดที่ทำมาคือสอนคิดคอนเซปต์เองคิดแนวเพลงเองแล้วก็มีโปรดิวเซอร์มีทีมเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ออกมามันก็จะมีความเป็นสอนค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบทำอะไรเองทุกอย่างทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแฟนคลับก็ชอบเพราะว่าเหมือนแบบเห็นความเป็นสอนในทุกมุมของ process ทุกอย่างแล้วเราก็เอาตรงนี้มาแชร์ให้แฟนคลับเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้างั้นถ้าจะถามว่าแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะใช้ชีวิตออนไลน์ยังไงเราจะต้องระมัดระวังหรือวันดีคืนดีเราก็เป็นสนามอารมณ์อีกต่อไปเราเตรียมตัวที่จะเจอสิ่งเหล่านี้ใน chapter ต่อไปนี้อย่างไรบ้างครับก็เข้าใจเลยว่ามันคือสิ่งนี้มันมากับอาชีพของเราอะค่ะอาชีพการเป็นดาราก็คือเหมือนนักร้องศิลปินนักแสดงทุกคนพอเราเอาตัวเองไปให้คนทั้งโลกได้เห็นแล้วเราเป็นบุคคลของเป็นสาธารณะแล้วอะมันเป็นการเปิดช่องว่างโดยอัตโนมัติให้คนเข้ามาโจมตีเรามันมากับอาชีพเลยมันถ้าใครอยากจะมายืนตรงเนี้ยมันสิ่งเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นมันเป็นการแลกกันอะผ่อนว่านะครับก็บอกน้องๆอันนี้คือแบบบอกน้องๆเหมือนกันว่าถ้าอยากจะมายืนตรงเนี้ยน้องขามันก็จะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยน perspective เราต้องเติบโตต้องเรียนรู้จากตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะมันมากับอาชีพที่เราเลือกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรามาได้เรียนรู้ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปในเมื่อเรามีคนรักเราเยอะมีคนไม่ชอบเราก็เยอะเหมือนกันแล้วเราอยู่ในสเกลที่ใหญ่เพราะว่าเราโตมากับ K-POP แล้วก็มีแฟนเบสอินเตอร์เยอะเราก็ต้องระวังให้มากขึ้นเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เราลงจะพูดอะไรจะทำอะไรต้องมีสติเสมอต้องคิดเสมอคิดให้มากกว่าเดิมก็ยอมรับเลยบางทีสอนเป็นคนแบบมันก็มีโมเมนต์ที่เราไม่มีสติด้วยแหละอันนี้ก็คือพยายามแก้อยู่เหมือนกันแล้วก็กลับมาคิดว่าเราต้องมีสตินะจะลงอะไรจะพูดอะไรต้องคิดว่ามันจะส่งผลกระทบต่อทุกคนยังไงค่ะก็คือยังเรียนรู้อยู่เรายังไม่ได้มาสเตอร์ตรงนี้แล้วสอนก็กำลังจะหยุดเข้ากำลังเป็นผู้ใหญ่อะค่ะสอนก็มีข้อผิดพลาดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าคำถามต่อไปเนี่ยสอนอาจจะตอบไปแล้วก็ได้แต่ว่าถามดูอีกทีเผื่อจะเพิ่มเติม10 ปีในวงการบันเทิงนะครับเราเริ่มต้นเร็วเราเริ่มตั้งอายุ15นะครับจนถึงวันนี้แล้วนะครับความจริงย้อนไปตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยก็ได้นะครับจนถึงวันนี้บทเรียนอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตต้องมีสติทำอะไรก็ต้องมีสติทุกอย่างแล้วก็เราต้องเป็นคนที่ open minded อะแล้วก็ต้องฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่ว่าแบบอยากเป็นคนที่แบบ stubborn แล้วก็ไม่ฟังไม่เห็นไม่ทำไม่อะไรเราต้องรับฟังเราต้องเปิดกว้างเราด้วยความที่ถ้าพูดถึงในทางด้านงานนะคะดนตรีด้วยเหมือนกันรู้สึกว่าเวลาเราพูดเรื่องดนตรีเราต้องมีความ flexible เพราะว่าตลาดตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะมากดนตรีเทรนด์ก็เปลี่ยนไปเยอะเราต้องเป็นอาร์ติสต์ที่ต้องเป็นศิลปินที่ open minded อะค่ะต้องมี
flexibility ต้องไปตาม ปรับได้ ตลาดต้องปรับได้ต้องเปลี่ยนได้ต้อง open ที่จะลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยก็คือเป็นสิ่งที่ตอนนี้คือโฟกัสตรงนี้มากๆเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มมาเป็นโซโลวิสด้วยเราก็ต้องแบบไปตามตลาดต้องรู้ว่าคนฟังเขาอยากฟังแบบไหนมันตลาดเป็นแบบไหนแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบฉันจะทำแต่อันนี้จะไม่ทำอย่างอื่นเลยจะไม่ฟังและจะไม่มองจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นฉันเป็นของฉันนี้มันไม่ได้แล้วตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้สุดท้ายจริงๆนะครับมีอะไรอยากจะพูดกับผู้คนที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอาจจะด้วยคอมเมนต์อาจจะด้วยอะไรก็ตามทั้งคนที่อาจจะเข้าใจเราผิดหรือคนที่อาจจะยังได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะฮะเราอยากจะบอกอะไรเขาบ้างครับ ก็อยากจะก่อนอื่นเลยขอโทษทุกคนที่สอนเคยไปทำให้ทุกคนแบบรู้สึก offensive ทำให้เขารู้สึกไม่ดีไปส่งผลกระทบกับจิตใจเขาในด้านใดด้านหนึ่งก็ตามก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยแบบเพราะสอนไม่ได้ตั้งใจอะแล้วก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเจอแบบเนี้ยค่ะเอาจริงๆเลยแบบใครก็ตามถ้าเป็นคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่อยากให้ใครมาเจออะไรแบบนี้อยากให้ทุกคนลองแบบเห็นถึงทั้งสองฝ่ายหน่อยก็ดีว่าสิ่งที่คุณพูดในวันนี้มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อคนที่เขามาอ่านหรือตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หล่อนไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยแค่อยากจะออกมาพูดเฉยๆว่านี่คือสิ่งที่เราผ่านมาแล้วเราเห็นแล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็จริงๆก็ขอบคุณด้วยเพราะมันทำให้สอนเปลี่ยน perspective หลายๆอย่างในชีวิตแล้วก็ทำให้เราโตขึ้นให้เรารับมือกับอะไรแบบเวลามีเทียบจากครั้งแรกที่โดนกับตอนเนี้ยค่อนข้างแตกต่างแล้วเพราะว่าเราโตขึ้นเรามีประสบการณ์เข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจว่าเขาอาจจะพูดอย่างนี้เพราะอย่างนี้หรือเปล่าไม่ได้คิดว่ากดแค้นไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยค่ะทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นบนนี้ติเตียนได้แนะนำได้ค่ะแต่ก็เอาแบบคุยกันด้วยภาษาที่ จะอยาก ดี อ่าน มาก ต่อหน่อยถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ เอาถ้าโกรธจริงก็โอเครับได้ รับได้ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ครับ มอบเสื้อให้ค โอ้ยข รั อ บบ คุณค่ะ โอ้ยนี่เป็นเสื้อตัวเล็กที่สุดเท่าที่เคยมอบให้แขกมาเลยนะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรายการป๋าเต็ดทอล์กนะครับและถ้าชอบเนื้อหารายการของเราคุณสามารถกดไลค์ใน Facebook นะครับกด See First เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าจะได้เห็นตอนใหม่ก่อนใครนะครับ Subscribe ใน YouTube Channel ของเรากดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เตือนเมื่อมีตอนใหม่ๆตอนพิเศษออกมานะครับแต่ถ้าชอบเสื้อป๋าเต็ดทอล์กสามารถสั่งซื้อได้ใน Facebook Fanpage หรือถ้าชอบตอนเก่าๆที่อาจจะพลาดไปนะครับไม่ได้ชมได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟังว่าโอ้โหตอนนี้สนุกมากคลิกเข้าไปดูได้หรือตอนนี้ที่สนุกเช่นกันก็ดูได้อีกเหมือนกันขอบคุณสำหรับการติดตามและเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ